ผ้าปูที่นอนโรงแรมที่คุณใช้น่ะสะอาดจริงหรือแค่ตาเห็นเผย5จุดลับที่พนักงานอาจไม่ได้บอกคุณลองสังเกตที่รอยยับแปลกๆเส้นผมที่ไม่ใช่ของคุณกลิ่นอับชื้นคราบเหลืองหรือความตึงของมุมผ้าเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่าผ้าปูที่นอนผืนนั้นผ่านการใช้งานมาแล้วหลายครั้งยิ่งโดยเฉพาะเมื่อทราบว่าเครื่องนอนที่ซักไม่สะอาดคือแหล่งสะสมของเชื้อโรคและสารก่อภูมิแพ้การตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนใช้บริการจึงเป็นเรื่องสำคัญพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเดินทางที่สบายใจโดยการสังเกตเพียงเล็กน้อยคุณจะนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มและปลอดภัยยิ่งขึ้นแล้วคุณล่ะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์เลย